สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะวิดีโอนี้ก็จะคล้ายกับวิดีโอก่อนเกรซพูดถึงไม่ plus verb ตัวอย่างเช่นมองไม่เห็น can't see ในวิดีโอนี้จะเป็นไม่ plus adjective หรือ adverb ตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากบอกว่า you don't speak clearly ภาษาไทยคืออะไรคะเมื่อกี้พูดว่าไม่พูดชัดหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะผิดไม่พูดชัดผิดต้องพูดว่าพูดไม่ชัด speak not clear เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะ I don't eat enough eat ภาษาไทยคือกิน enough คือพอประโยคนี้จะพูดว่าไงคะ I don't eat enough or you don't eat enough ภาษาไทยคือกินไม่พอ Are you not eating enough Grace you look so thin กินไม่พอหรอ Grace ทำไมดูผอมจัง You look so thin ดูผอมจังห้ามพูดว่าไม่กินพอนะคะนั่นผิดตัวอย่างถัดไป To not know the whole truth ภาษาไทยคืออะไรคะภาษาไทยคือรู้ไม่จริง If you don't know the whole truth then don't talk about it ภาษาไทยถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดตัวอย่างถัดไป I don't write well ภาษาไทย well or skillful is เก่งประโยคนี้คือเขียนไม่เก่งห้ามพูดว่าไม่เขียนเก่งนะคะอันนี้ผิดต้องพูดว่าเขียนไม่เก่ง Grace พูดเก่งแต่เขียนไม่เก่ง I speak well but I don't write well Grace พูดเก่งแต่ไม่เขียนเก่งอันนี้ผิดนะคะตัวอย่างถัดไป How would you say We haven't known each other for a long time long time ภาษาไทยคือนาน To know each other คือรู้จักกันประโยคนี้คือรู้จักกันไม่นาน They haven't known each other for a long time but they already got married ภาษาไทยคืออะไรคะพวกเขารู้จักกันไม่นานก็แต่งงานกันแล้วแต่งงาน is to get married มีอีกหลายคำนะคะที่คนต่างชาติชอบพูดผิดอย่างเช่น it doesn't look good คนต่างชาติชอบบอกไม่ดูดีแต่ว่าผิดนะคะต้องพูดว่าดูไม่ดี Hey it doesn't look fun fun คือสนุกไม่ดูสนุกอันนี้ผิดต้องพูดว่าดูไม่สนุก doesn't look fun doesn't look beautiful ดูไม่สวย I eat but I'm not full กินไม่อิ่มถ้ามีใครอยากจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็เรียนรู้คำอื่นอีกเข้ามาในเพจของ Grace นะคะในนั้น Grace จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็จะฝึกเพิ่มเติมกับทุกคนขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้เจอกันวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย